เมื่อภิกษุรูปหนึ่งเข้าใจผิดว่าวิญญาณเป็นสิ่งเที่ยงพระพุทธเจ้าจึงตรัสมหาตัณหาสังคยสูตรเพื่อเปิดโปงอำนาจของตัณหาและทิฏฐิลามกที่แฝงเร้นอยู่ในความเห็นผิดพระสูตรนี้ไม่เพียงหักล้างความเข้าใจคลาดเคลื่อนเกี่ยวกับวิญญาณแต่ยังชี้ให้เห็นรากเหง้าของทุกข์ในใจมนุษย์วิญญาณของเราคือเราหรือเป็นเพียงสิ่งที่เกิดแล้วดับไปวันนี้แสงธรรมะนำใจเล่าเรื่องจะเล่าแบบง่ายๆให้ฟังค่ะครั้งหนึ่งพระพุทธเจ้าประทับอยู่ที่พระวิหารเชตวันอันเป็นที่พำนักของท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐีเมืองสาวัตถีวันหนึ่งมีภิกษุชื่อว่าสาติซึ่งเป็นลูกของชาวประมงเรียกว่าเกวัตตบุตรได้เกิดความเห็นอย่างหนึ่งขึ้นว่าเรารู้ดีว่าพระพุทธเจ้าทรงสอนว่าวิญญาณจิตหรือความรับรู้นี้แหละคือสิ่งที่เดินทางไปเกิดใหม่ในภพต่างๆมันท่องเที่ยวไปเรื่อยๆมันคือผู้เดียวที่ไม่เปลี่ยนแปลงพูดง่ายๆก็คือสาติคิดว่าจิตดวงเดิมหรือวิญญาณมันอยู่แบบถาวรไม่เปลี่ยนและเดินทางไปเรื่อยๆจากภพหนึ่งไปสู่อีกภพหนึ่งเหมือนวิญญาณนิรันดร์แต่แนวคิดนี้ผิดจากคำสอนของพระพุทธเจ้าอย่างรุนแรงเพราะพระองค์ทรงสอนว่าทุกสิ่งไม่เที่ยงวิญญาณก็เปลี่ยนแปลงตลอดเวลาขึ้นอยู่กับเหตุและปัจจัยไม่ใช่สิ่งคงที่ถาวรที่วิ่งจากร่างหนึ่งไปสู่อีกร่างหนึ่งแบบเดิมๆเมื่อภิกษุรูปอื่นๆได้ยินว่าสาติมีความเห็นผิดแบบนี้พวกเขาก็ไปถามเขาตรงๆว่าเธอคิดอย่างนี้จริงหรือสาติก็ตอบอย่างมั่นใจว่าใช่ข้าพเจ้าเข้าใจธรรมของพระพุทธเจ้าอย่างนี้จริงๆภิกษุสาติผู้ดื้อดึงต่อความเห็นผิดเมื่อภิกษุสาติแสดงความเห็นว่าวิญญาณนี้คือผู้เดียวที่ท่องเที่ยวไปพบต่างๆและอ้างว่าเป็นคำสอนของพระพุทธเจ้าภิกษุรูปอื่นๆก็รู้ทันทีว่านี่คือความเข้าใจผิดอย่างรุนแรงเพราะพระพุทธเจ้าสอนไว้ชัดว่าวิญญาณเกิดขึ้นเพราะอาศัยปัจจัยหลายอย่างมารวมกันไม่ใช่สิ่งถาวรที่มีอยู่ตลอดโดยตัวของมันเองดังนั้นภิกษุทั้งหลายจึงพยายามแก้ความเข้าใจผิดให้กับสาติพวกเขาซักไซ้ไล่เลียงถามด้วยความหวังดีบอกว่าท่านสาติอย่าพูดแบบนี้เลยอย่ากล่าวหาพระพุทธเจ้าผิดการกล่าวหาพระพุทธเจ้าไม่ใช่สิ่งดีเลยเพราะพระองค์ไม่เคยตรัสแบบที่ท่านเข้าใจพระองค์ตรัสชัดว่าวิญญาณไม่ได้มีอยู่โดยตัวมันเองแต่มันเกิดขึ้นจากปัจจัยเช่นรูปเสียงกลิ่นความรู้สึกและใจเมื่อปัจจัยรวมกันวิญญาณจึงเกิดขึ้นหากไม่มีปัจจัยก็ไม่มีวิญญาณเกิดขึ้นแต่แม้จะถูกอธิบายด้วยเหตุผลชัดเจนแค่ไหนภิกษุสาติก็ยังดื้อดึงยืนยันความคิดของตัวเองอย่างหนักแน่นว่าข้าพเจ้ารู้แน่ชัดว่าวิญญาณนี้แหละที่ท่องเที่ยวไปไม่ใช่อย่างอื่นเรียกได้ว่ายึดมั่นถือมั่นไม่ยอมฟังเหตุผลแม้แต่น้อยพระพุทธเจ้าทรงเรียกสาติภิกษุมาสอบถามด้วยพระองค์เองหลังจากทรงรับฟังรายงานจากภิกษุทั้งหลายพระพุทธเจ้าทรงเห็นว่าเรื่องนี้ไม่อาจปล่อยไว้เฉยๆได้จึงตรัสสั่งให้ภิกษุรูปหนึ่งไปตามตัวภิกษุสาติมาเฝ้าภิกษุสาติเมื่อทราบว่าพระศาสดารับสั่งให้หาก็รีบมาเฝ้าพระพุทธเจ้าถวายอภิวาทแล้วนั่งลงอย่างเคารพพระพุทธเจ้าทรงถามตรงๆดูก่อนสาติได้ยินว่าเธอเข้าใจว่าวิญญาณนี้เองคือสิ่งที่ท่องเที่ยวไปเรื่อยๆไม่มีอะไรอื่นเป็นความจริงหรือไม่สาติตอบอย่างหนักแน่นว่าจริงพระเจ้าค่ะข้าพเจ้ารู้ธรรมตามที่พระองค์ทรงแสดงว่าวิญญาณนี้แหละเป็นผู้ท่องเที่ยวไปไม่ใช่อื่นพระองค์ถามต่อแล้ววิญญาณที่เธอพูดถึงเป็นอย่างไรภิกษุสาติตอบว่าคือสิ่งที่สามารถพูดได้รับรู้ได้และเสวยผลของกรรมดีกรรมชั่วในแต่ละภพพระพุทธเจ้าทรงตำหนิอย่างเด็ดขาดดูก่อนโมฆะบุรุษแปลว่าคนเขลาผู้หลงผิดธรรมที่เธอเข้าใจเช่นนี้เราเคยสอนแก่ใครที่ไหนเล่าวิญญาณนั้นเกิดจากปัจจัยไม่ใช่สิ่งที่มีอยู่เดิมอย่างลอยๆเราแสดงไว้โดยละเอียดแล้วว่ามันต้องอาศัยเงื่อนไขเช่นรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสและใจถ้าไม่มีสิ่งเหล่านี้วิญญาณก็ไม่เกิดพ
พระองค์ทรงกล่าวต่ออย่างชัดเจนว่าเธอกล่าวตู่เราใส่ความพระพุทธเจ้าและยังทำร้ายตนเองทิฏฐิผิดของเธอจะนำไปสู่โทษนำไปสู่ทุกข์ไม่ใช่ประโยชน์แน่นอนหลังจากสอบถามภิกษุสาติโดยตรงและชี้ให้เห็นถึงความเข้าใจผิดพระพุทธเจ้าก็หันไปถามภิกษุทั้งหลายว่าพวกเธอคิดว่าสาติภิกษุพวกเกวัตตาบุตรนี้ยังจะสามารถเจริญในพระธรรมวินัยได้อีกหรือไม่ภิกษุทั้งหลายทูลตอบอย่างชัดเจนว่าเป็นไปไม่ได้เลยพระเจ้าข้าสาติภิกษุอึ้งหมดคำตอบเมื่อได้ฟังคำตอบนั้นภิกษุสาติถึงกับนิ่งเงียบกระดากอายคอตกก้มหน้าซบเซาแสดงว่าแม้เขายังยึดทิฏฐิแบบเดิมแต่ในใจรู้สึกว่าตนเองกำลังผิดพลาดอย่างแรงพระพุทธเจ้าทรงกล่าวกับสาติอีกครั้งดูกรโมฆะบุรุษคนเขลาผู้หลงผิดเธอจะต้องเป็นที่จดจำด้วยทิฏฐิอันชั่วของตนเราจะถามภิกษุทั้งหลายต่อหน้านี้เลยพระองค์ตรัสถามภิกษุทั้งหลายอีกครั้งว่าพวกเธอเข้าใจธรรมที่เราสอนเหมือนอย่างที่สาติเข้าใจหรือเปล่าที่บอกว่าวิญญาณนี้เป็นสิ่งที่แล่นไปไม่ต้องอาศัยอะไรเลยภิกษุทั้งหลายทูลตอบว่าไม่เลยพระเจ้าข้าเพราะพระองค์ทรงสอนชัดเจนว่าวิญญาณต้องเกิดจากปัจจัยต่างๆถ้าไม่มีปัจจัยเหล่านั้นวิญญาณก็ไม่สามารถเกิดขึ้นได้พระพุทธเจ้าทรงกล่าวแก่ภิกษุทั้งหลายว่าดีมากพวกเธอเข้าใจธรรมถูกต้องแล้วเราย้ำไว้ชัดเจนว่าวิญญาณต้องอาศัยปัจจัยจึงเกิดขึ้นแต่สาติกลับกล่าวตู่เราใส่ร้ายคำสอนและยังทำร้ายตนเองด้วยทิฏฐิความเห็นผิดของสาติจะไม่ก่อให้เกิดประโยชน์เลยแต่จะพาเขาไปสู่โทษทุกข์พระพุทธเจ้าทรงอธิบายเรื่องวิญญาณกับปัจจัยเหมือนไฟติดเชื้อพระพุทธเจ้าทรงเปรียบเทียบเรื่องวิญญาณกับไฟว่าไฟจะลุกไหม้ได้ต้องมีเชื้อจุดติดก่อนเช่นไฟที่ติดกับไม้ก็เรียกว่าไฟไหม้ไฟที่ติดกับหญ้าก็เรียกว่าไฟหญ้าเหมือนกันกับวิญญาณที่จะเกิดขึ้นได้ต้องอาศัยปัจจัยหรือเหตุปัจจัยต่างๆซึ่งแบ่งเป็น6อย่างสำคัญได้แก่จักษุวิญญาณเกิดจากการที่วิญญาณอาศัยดวงตาและรูปภาพที่เห็นโสตวิญญาณเกิดจากการอาศัยหูและเสียงที่ได้ยินคานวิญญาณเกิดจากการอาศัยจมูกและกลิ่นชิวหาวิญญาณเกิดจากการอาศัยลิ้นและรสชาติกายวิญญาณเกิดจากการอาศัยกายและสัมผัสต่างๆมโนวิญญาณเกิดจากการอาศัยใจและธรรมารมณ์เหมือนกับว่าวิญญาณไม่มีตัวตนลอยๆอยู่เองแต่เกิดขึ้นและผูกพันกับสิ่งที่ตาหูจมูกลิ้นกายและใจรับรู้เท่านั้นถ้าไม่มีสิ่งเหล่านี้วิญญาณก็ไม่เกิดพระพุทธเจ้าทรงถามเรื่องขันธ์5กับภิกษุทั้งหลายพระพุทธเจ้าทรงถามว่าเธอทั้งหลายเห็นขันธ์5ที่เกิดขึ้นแล้วใช่ไหมภิกษุก็ตอบว่าเห็นพระพุทธเจ้าค่ะพระพุทธเจ้าจึงถามต่อว่าขันธ์5นี้เกิดขึ้นเพราะอาหารใช่ไหมภิกษุตอบว่าใช่พระพุทธเจ้าค่ะจากนั้นพระพุทธเจ้าก็ถามว่าขันธ์5นี้มีความดับเป็นธรรมดาเพราะอาหารดับใช่ไหมภิกษุตอบว่าใช่พระพุทธเจ้าค่ะพระพุทธเจ้าจึงพูดถึงความสงสัยที่เกิดขึ้นในใจของผู้คนว่าบางคนอาจสงสัยว่าขันธ์5นี้มีจริงไหมเกิดขึ้นเพราะอาหารจริงหรือและดับเพราะอาหารดับจริงหรือภิกษุทั้งหลายตอบว่าใช่พระพุทธเจ้าค่ะพระพุทธเจ้าจึงตรัสว่าถ้าผู้ใดใช้ปัญญาที่ถูกต้องเห็นขันธ์5ว่าเกิดขึ้นจริงและดับไปจริงก็จะหมดความสงสัยในเรื่องนี้ภิกษุทั้งหลายก็ตอบว่าใช่พระพุทธเจ้าค่ะจากนั้นพระพุทธเจ้าทรงเตือนว่าถ้าเธอทั้งหลายยังยึดติดเพลินอยู่หรือคิดว่าขันธ์5นี้เป็นของเราเป็นตัวเราอยู่ก็เหมือนกับติดกับสิ่งที่ต้องปลดปล่อยแต่ถ้าเธอไม่ยึดติดไม่เพลินไม่ปรารถนาไม่ถือว่าเป็นของเราเลยเธอก็จะรู้ธรรมนี้อย่างถูกต้องเพื่อใช้ประโยชน์ในการปล่อยวางไม่ใช่เพื่อถือเอา